ก็ขอขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับทุกคนนะครับก็เสียงตอบรับก็ดีทุกคนเลยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับก็ถ้าใครอยากติดตามน้องไม้ก็ไปติดตามที่ช่องของน้องไม้ได้เลยนะครับมาเริ่มดีสวีทนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีกลับมาพบกันอีกนะครับแล้วก็ช่วงอีกเดือน2 เดือนหน้าผมก็จะเอาอุปกรณ์ไปให้น้องไม้ยืมนะครับก็เดี๋ยวน้องไม้จะทำ ASMR ให้ทุกคนนะครับใครชอบแนวฟังและดู ASMR สดใสก่อนนอนก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งช่องน้องไว้รอได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องไม้เขาจะทำอีกแน่นอนครับก็โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับดีใจที่ได้เจอกันอีกนะครับก็หวังว่าทุกคนคงได้นอนหลับอย่างสบายนะครับอย่างน้อยก็มาผ่อนคลายมาฟัง ASMR ก่อนนอนนะครับซึ่งผมก็เคยมีช่วงนะครับช่วงที่นอนไม่หลับนะครับผมก็เข้าใจนะครับเวลานอนไม่หลับเรารู้สึกยังไงแบบพยายามข่มตาหลับมันก็ไม่หลับนะครับเนื่องจากว่าเราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มากเกินไปนะครับถึงจะบอกว่าหยุดคิดมันก็ยากแต่ว่าหลังจากที่ได้มาเจอ ASMR นะครับมันก็พอมาฟังแล้วมันเหมือนได้มีการทำให้เราจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับก็ทำให้ช่วยหลับได้เรียกว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็บาง ASMR บางคนบางท่านนะครับก็เป็นออกแนวให้กำลังใจก่อนนอนนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าไม่มีอะไรนะครับแต่บางครั้งวันที่เรารู้สึกแย่ที่นอนไม่หลับเราไปดูเราก็ช่วยได้จริงๆนะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับสู้ต่อไปนะครับนอนหลับพักผ่อนถ้าวันไหนคิดเยอะคิดมากก็มาฟังกันได้จะได้จะได้มีสมาธิกับการดู ASMR แล้วก็ได้รับพักผ่อนต่อสู้ในวันต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำลังกายกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถ